เวลาท่านผู้ชมนึกถึงการขนส่งท่านผู้ชมนึกถึงอะไรครับท่านผู้ชมคงคิดว่าต้องมีรถมีควันและมีมลพิษที่ตามมาวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกพลังงานไฮโดรเจนนั่นเองครับหากท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจนะครับว่าไฮโดรเจนคืออะไรคุณสามารถกดดูได้นะครับเรามีคลิปอธิบายเกี่ยวกับพลังงานไฮโดรเจนไว้อยู่ณปัจจุบันนะครับได้มีการพัฒนารถพลังงานไฮโดรเจนกันมาบ้างแล้วนับตั้งแต่รุ่นบุกเบิกนะครับอย่าง Chevrolet Electrovan ในปี 1966 จนณตอนนี้นะครับได้มี Toyota Mirai ที่วางขายจริงในประเทศญี่ปุ่นอเมริกาแคนาดาและยุโรปในปริมาณจำกัดจริงอยู่ครับที่ไฮโดรเจนเป็นสิ่งที่นับว่ากำลังดำเนินการได้อย่างช้ามากๆเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับอย่างรถพลังงานไฟฟ้าแบบ 100%แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นข้อเสียเปรียบเสมอไปครับเพราะพลังงานไฮโดรเจนนั้นเป็นพลังงานที่มี energy density สูงมากๆเมื่อเทียบกับก๊าซธรรมชาติและน้ำมันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยกตัวอย่างนะครับไฮโดรเจนมี energy density ประมาณ 120 megajoules ต่อกิโลกรัมขณะเดียวกันก๊าซธรรมชาติอยู่ที่ 45.8 megajoules ต่อกิโลกรัมเบนซินอยู่ที่ 44.8 และดีเซลรองลงมาที่ 42.5 ซึ่งนั่นก็เรียกได้ว่าเกือบจะ 3 เท่าจากน้ำมันปกติเลยก็ว่าได้ครับการจะนำไฮโดรเจนมาใช้ควบคู่ไปกับเครื่องสันดาปก็อาจจะฟังดูยากและไม่น่าเป็นไปได้แต่ที่แน่ๆก็เป็นไปเรียบร้อยครับอย่าง Toyota ที่ทำให้เราได้เห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้โดย Toyota GR Yaris และ GR Corolla ที่ใช้เครื่องสันดาป 1.6 ลิตรได้ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานเชื้อเพลิงไฮโดรเจนก็ทำให้เห็นแล้วว่าศักยภาพของพลังงานไฮโดรเจนนั้นมันไม่ธรรมดาจริงๆครับไดยุกิ ซากาโมโตะ Chief Engineer ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบและผลิต GR Corolla ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าในประเทศญี่ปุ่นพลังงานไฟฟ้ามาจากพลังงานสิ้นเปลืองส่วนพลังงานไฮโดรเจนมาจากโซลาร์แพลนท์ซึ่งนั่นหมายความว่าการที่โตโยต้ามุ่งเน้นพัฒนาเครื่องสันดาปที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั้นมันอาจจะเป็นพลังงานสะอาดในอนาคตได้อย่างแน่นอนและอย่างไรก็ตามถ้าไฟฟ้าคือทางออกเขาก็มั่นใจว่ามีอีกหลายที่บนโลกนี้ที่ยังจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องสันดาปและพลังงานไฮโดรเจนก็จะเป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกอย่างแน่นอนครับและตอนนี้นะครับก็มีรถแข่งพลังงานไฮโดรเจนอีกมากมายที่ทำผลงานได้ดีมากๆเรียกได้ว่าแรงแซงรถน้ำมันกันเลยทีเดียวอย่างรถ Force เวอร์ชัน 8 ของมหาลัย Delft University of Technology นะครับประเทศเนเธอร์แลนด์ในปี 2019 ที่ได้คว้าแชมป์โพเดียมอันดับ 2 ในรายการ Super Challenge ที่สนาม TT Circuit ใน Assen เนเธอร์แลนด์การแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ดุเดือดพอสมควรเพราะมีรถเข้าแข่งขันที่ใช้น้ำมันกว่า 43 คันและถ้ายังสงสัยกันนะครับว่าไฮโดรเจนนั้นเสียงเครื่องมันจะเงียบเหมือนรถไฟฟ้าหรือเปล่าเราไปฟังเสียงหวานๆของเครื่องยนต์ตัวนี้พร้อมๆกันครับนอกจากรถแข่งสุดเฟี้ยวนะครับยังมีอีกหลากหลายตัวอย่างทางด้านของการขนส่งที่ใช้เชื้อเพลิงพลังงานไฮโดรเจนเป็นพลังงานหลักครับยกตัวอย่างรถบัสในเมืองหลวงของอังกฤษนะครับในลอนดอนและแฮมเบิร์กเยอรมนีก็ได้มีการนำรถบัสพลังงานไฮโดรเจนมาลองใช้งานดูและโปรเจกต์ Aberdeen Hydrogen Bus ในสกอตแลนด์ก็เป็นโปรเจกต์ที่นำรถบัสไฮโดรเจนมาใช้ทั้งหมด 15 คันกันเลยทีเดียวและเมื่อกลางปี 2021 ก็ได้วิ่งไปแล้วกว่า 100,000 กิโลเมตรซึ่งหลีกเลี่ยงการปล่อยคาร์บอนได้มากถึง 170,000 กิโลคาร์บอนที่จะขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเนื่องจากสิ่งเดียวนะครับที่ออกจากท่อไอเสียของเครื่องยนต์ไฮโดรเจนนั้นก็คือไอน้ำครับทำให้ไม่เป็นมลพิษแต่อย่างใดครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรถไฟพลังงานไฮโดรเจนอีกด้วยครับสายแรกของโลกที่ชื่อว่า Alstom Coradia Island ที่วิ่งไปแล้วกว่า 220,000 กิโลเมตรใน 8 ประเทศทั่วยุโรปความเร็วสูงสุดของรถไฟขบวนนี้นะครับอยู่ที่ 140 กิโลเมตรอัตราเร่งและการเบรกก็ไม่ต่างอะไรจากรถไฟดีเซลในคลาสเดียวกันทำให้แทบไม่ต้องห่วงเรื่องศักยภาพของพลังงานไฮโดรเจนกันอีกแล้วครับแถมยังปล่อยแค่ไอน้ำจากท่อไอเสียเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบลงและทำให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นจากรถไฟขบวนนี้กันเป็นแถวครับทางบริษัทผู้อยู่เบื้องหลังนะครับก็มีแผนที่จะจับมือกับรัฐบาลของเคเบกเมืองหลวงของแคนาดาในอนาคต
เพื่อมุ่งหน้าต่อยอดและนำรถไฟแบบนี้สู่อเมริกาเหนือนอกจากการขนส่งบนดินแล้วพลังงานไฮโดรเจนทางน้ำก็มีเช่นกันครับได้แก่ SF Breeze ในซานฟรานซิสโกและ MF Hydra ในนอร์เวย์ซึ่งเป็นเรือเฟอร์รี่นะครับในอนาคตอันใกล้นะครับก็คาดว่าจะมีรถหรือการขนส่งต่างๆนานาที่เป็นพลังงานไฮโดรเจนมากขึ้นนะครับเพื่อเปลี่ยนถ่ายจากยุคน้ำมันเชื้อเพลิงพลังงานสิ้นเปลืองมาเป็นไฮโดรเจนพลังงานสะอาดนั่นเองครับหากท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ